สอนวาดรูปโดยการที่มีรูปต้นแบบนะครับเดี๋ยวจะวาดรูปตัวละครชื่อเลตัวนี้นะครับที่จริงแล้วรูปนี้ก็คือรูปที่ผมวาดนั่นแหละเอางี้ละกันสมมติว่ารูปนี้คือรูปที่ผมหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับคือวิธีการไม่ใช่การดราฟนะครับคำว่าดราฟในที่เราเข้าใจก็คือการที่เราเอาไปใส่ในโปรแกรม Photoshop แล้วก็ปรับ Opacity แล้วก็ลากเส้นตามนะครับมันคือการ Copy การลอกรูปนะครับแต่ในความหมายของคำว่า Draft จริงๆนั่นก็คืองานร่างงานสเก็ตที่ยังไม่เสร็จนะครับน่าจะประมาณนั้นอันดับแรกนะครับถ้าเราได้รูปตัวอย่างที่เราอยากจะวาดมาแล้วนะครับผมจะมีการวัดสัดส่วนนะครับหรือที่เราเรียกว่า proportion นะครับวิธีการวัดง่ายๆนะครับเราก็เอาดินสอหรือว่าอะไรก็ได้ที่มีเป็นลักษณะเป็นแท่งตรงนะครับการวัดตั้งแต่หัวนะครับไปถึงคางหัวนะครับไม่ได้หมายถึงทรงผมนะครับคือระดับของหัวกะโหลกจริงๆแล้วก็ไปถึงคางอย่างนี้แล้วก็วัดต่อกันลงมานะครับจาก1ส่วนเป็นหัวใช่ไหมครับส่วนที่2นะครับถึงตรงนี้นะครับส่วนที่3ได้ตรงนี้แล้วก็ส่วนที่4ส่วนสุดท้ายได้ตรงนี้รวมแล้วนะครับรูปนี้ครับสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ3ส่วนครึ่งนะครับวัดอีกที1ส่วน2ส่วน3ส่วนกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับตัวละครตัวนี้มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ3ส่วนครึ่งนะครับวัดแนวความสูงนะครับได้3ส่วนครึ่งทีเนี้ยลองมาวัดแนวทางด้านกว้างบ้างนะครับก็เช่นเดียวกันครับวัดความกว้างของขนาดศีรษะนะครับแต่ประมาณนี้แบ่งครึ่งสมมุติว่ามีครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วเราก็แบ่งครึ่งความกว้างของหัวไหล่กับหัวใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสัดส่วนของคนนะครับความกว้างของหัวกับหัวไหล่นะครับจะไม่เท่ากันนะครับแต่ตรงที่ผมวาดมันไม่ได้ไซส์ปกติมันคือไซส์การ์ตูนนะครับถ้าใครที่มีรูปต้นแบบเป็นคนนะครับก็อาจจะต้องลองวัดดูนะครับว่าขนาดความกว้างของหัวนะครับแล้วก็ไล่ลงไปถึงไหล่นะครับมีความกว้างเท่าไหร่นั่นคือการวัดในแนวด้านกว้างหรือว่าแนวนอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองมาวาดรูปนี้กันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกก็เริ่มจากการขีดนะครับการขีดเส้นตรงนะครับจากตรงนี้จากที่เราวัดสัดส่วน proportion ไปแล้วนะครับก็ตามสัดส่วน proportion ที่ได้วัดไปเมื่อกี้นะครับก็คือมี3ส่วนครึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ขีดเลย3ส่วน1 2 3กับอีกครึ่งหนึ่งนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับเป็น3ส่วนครึ่งนะครับโอเคลงมาอีกนิดนึง3ส่วนครึ่งส่วนแรกเป็นหัวนะครับหัวส่วนที่2เป็นตัวนะครับแล้วแต่สัดส่วนนะครับจะรู้ว่าลำตัวยาวเท่าไหร่เราก็อาจจะกลับไปวัดตัวต้นแบบของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลำตัวเขามีความยาวเท่าไหร่ในจำนวนสัดส่วนที่เราได้วัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวกับลำตัวใช้สัดส่วน1ส่วนเท่ากันนะครับตรงนี้ส่วนขาประมาณนี้นะครับครับ
ได้เส้นโครงล่างทั้งหมดประมาณนี้แล้วครับหลังจากนั้นเราก็ลองมาลงดีเทลเพิ่มขึ้นอีกนะครับสูงเข้าไปนิดหนึ่งได้อย่าลืมกำหนดเส้นตรงกลางด้วยนะครับอย่างภาพนี้เขาไม่ได้ยืนหน้าตรงยืนลำตัวตรงหน้าตรงมาทางเราไปซะทั้งหมดนะครับมันจะมีองศาการเอียงนิดหนึ่งนะครับหัวเข่าประมาณนี้ศอกนะครับไหล่จะลาดลงนิดหนึ่งนะครับมาทางนี้นะครับจะสลับกับเส้นของตรงกระดูกเชิงกรานเอวนะครับก็จะเฉียงขึ้นนะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าไหล่มีไหล่ทางด้านซ้ายเอียงลงนะครับจะสลับกับกระดูกทางด้านขาซ้ายนะครับมันจะขึ้นนะครับมันจะเป็นศอกลักษณะศอกเข้ามาหากันเป็นอย่างนี้นะครับโอเคลงรายละเอียดต่อไปนะครับคราวนี้เรามาเติมเส้นผมดูบ้างนะครับแน่นอนครับเรามีกะโหลกทรงกะโหลกอยู่แล้วครับการเติมเส้นผมก็จะง่ายขึ้นเสื้อผ้านะครับใส่เสื้อผ้าพันคอข้าวโค้ทตัวใหญ่ประมาณเข่ารองเท้าปืนลบไปปืนแบกอยู่ที่ไหล่นะครับเขียนปืนวางอยู่บนไหล่แล้วค่อยเขียนแขนตามโอเคใส่โครงล่างนะครับใส่เสื้อผ้าเติมหน้าตานะครับคราวนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดของเส้นให้เรียบร้อยในขั้นสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ my luck's run out when
things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real, this life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you ever seen before, and I'll stay eternal.เรียบร้อยแล้วครับการลอกรูปตัวเองนะครับไม่ใช่สิการเอารูปตัวเองมาเป็น reference นะครับการที่เรามีรูปตัวอย่างงาน reference นะครับแล้วก็เอามาแกะสัดส่วนนะครับหรือว่าดู proportion จากรูปต้นแบบที่เราได้หามานะครับประโยชน์จากสิ่งที่ได้ก็คือนะครับเราจะได้เรียนรู้สัดส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวาดของศิลปินนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราเอารูปจริงๆมาเป็นต้นแบบนะครับเราก็จะได้ศึกษาในเรื่องของสัดส่วนของมนุษย์นะครับว่าลักษณะแต่ละเผ่าพันธุ์แต่ละเชื้อชาตินะครับก็จะมีสัดส่วนหรือว่า proportion เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับการที่เราได้ศึกษาจากของจริงนะครับเราก็จะได้เห็นทุกอย่างที่อ้างอิงมาจากความเป็นจริงนะครับมาจากธรรมชาตินะครับก็ลองไปทำดูไปฝึกฝนกันดูนะครับเรื่องของสัดส่วน proportion นะครับแล้วก็ฝึกฝนได้เรื่อยๆนะครับไม่มีเบื่อนะครับเพราะว่ารูปที่เราหามาก็คือรูปที่เราชอบนะครับโอเคครับฝากไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับส่วนในคราวต่อไปก็คงจะหาอะไรมาให้ได้ฝึกฝนกันนะครับครั้งนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ